พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับในวันนี้ก็อยู่กับฟิล์มคงนะและผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆฮะแล้วเจอถึงไซส์ S อะ S นะฮะจนผมจะถึงไซส์ S นะฮะและผมก็จะเปิดรายการใหม่ทันทีเลยครับผมเป็นผู้ชายผมไม่ได้เป็นผู้หญิงใครที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ก็เชิญครับผมจะกัดให้ตายเลยจะกัดให้ตายไม่ใช่เอาไซส์ M มานะผมไม่ไหวนะเอาไซส์ M มานี่ผมไม่ไหวมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับกินดีครับรออะไรล่ะครับมาแล้วครับก็กินดีครับไอ้หลามคุมบนไอ้หลามคุมบนแล้วพวกไอ้หลามคุมบนมันจะไปข้างล่างแล้วเฮ้ยนี่มันเต่าไซส์ M เหรอเต่าไซส์ M เหรอโอ้ยเล่นเป็นตัวกากเล่นเป็นตัวกากเต่าไซส์ M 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 เฮ้ยปลาปิรันย่างอร่อยฉลามปะทะปิรันย่าอยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยชอบงาบขอให้ครับตัวหนึ่งครับผมโอ้ยมันงาบคืนนะครับผมไซส์เล็กสุดครับปะทะไซส์กลางนะครับโอ้ยเกือบจะไซส์ S แล้วนะจะไซส์ S นี่ตายไปนานแล้วแหละเฮ้ยไอ้หลามอย่ามากัดฉันเอ้ยเลือดยิ่งน้อยอยู่อย่าไอ้หลามอย่ากินนี่เป็นอาหารแม่งมาต่อยตูดเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอลาเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ